ตัวหนังสือจะมีเวลาเรียนแต่ว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะส่วนประวัติคุณหมอพาหรอกเนื่องจากว่าไม่ได้มีเอกสารนะแต่ว่าเท่าที่จำได้ก็คือคุณหมอที่มุมไบนะคะที่เมืองมุมไบคุณหมอเคยศึกษาแพทย์แผนปัจจุบันแต่ว่าไปได้ไม่กี่ปีคุณหมอก็ตัดสินใจเรียนเข็มทิศมาศึกษาทางด้านโฮมิโอพาธีและคุณหมอก็ผ่านหลักสูตรทางด้านโฮมิโอพาธีมากมายจนระดับเรียกว่าปริญญาเอกแล้วก็ตอนนี้นะคะคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลกเดินทางไปบรรยายเกี่ยวกับโฮมิโอพาธีในหลายประเทศทั่วโลกนะคะแล้วก็คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องมะเร็งเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆเคสที่คุณหมอให้คำปรึกษานี่ก็จะรู้สึกมีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็หลายๆประเทศก็ได้เรียนเชิญคุณหมอไปบรรยายในเรื่องนี้เป็นพิเศษด้วยนอกจากนี้คุณหมอมีบุตร2 คนนะคะคนหนึ่งเป็นบุตรสาวชื่อดร.ลูกชินเป็นหมอโฮมิโอพาธีอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งสักวันหนึ่งเราคงได้มีโอกาสเรียนเชิญลูกสาวคุณหมอมาบรรยายซึ่งลูกสาวคุณหมอก็มีความเชี่ยวชาญเป็นโฮมิโอพาธเราเรียกโฮมิโอพาธนะคะมีความเชี่ยวชาญทางด้านอิมมูนิตี้หรือว่าภูมิคุ้มกันทั้งเด็กและผู้ใหญ่ใช่ไหมคะพอเริ่มสดแล้วมันจะติดขัดอย่างนี้ขออภัยด้วยนะที่นี้ก็ประวัติคร่าวๆตามนี้นะคะคุณหมออยู่ที่เมืองมุมไบเช่นเดียวกับศิษย์เอกคุณหมอยาเกตก็จบปริญญาโททางด้าน psychology หรือว่าจิตวิทยาแล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านโฮมิโอพาธีด้วยเช่นกันคุณหมอก็มาช่วยพวกเราที่กรุงเทพนะคะออกค่ายจิตอาสาไปที่สังขบุรีช่วยเด็กๆกับพร้าที่ศูนย์ที่สังขบุรีอยู่ทั้งสองท่านเราได้มีโอกาสไปทำงานร่วมกันเพื่อสังคมที่นู่นด้วยแล้วคุณหมอมีความเชี่ยวชาญทางด้านโฮมิโอพาธีด้วยเช่นกันก็คร่าวๆเห็นเท่านี้นะคะโอเคพี่ภาษาอังกฤษI just brief about your bio just now and until this time we start the class by now. Thank you. Good morning, everybody. Good morning. Welcome to this one-day workshop on homeopathy and emergency accidents, trauma, etc. ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่หลักสูตรคลาสทางด้านโฮมิโอพาธีซึ่งวันนี้คุณหมอจะพูดในเรื่องของภาวะฉุกเฉินและการใช้โฮมิโอพาธีในการดูแลรักษานะคะ So some common emergency conditions I will be discussing. ภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ที่คุณหมอจะนำเสนอในวันนี้นะคะ And each emergency will have characteristic sign and symptoms. อาการของทางด้านภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์นี่ก็มีอาการเฉพาะของมันเอง Now, very common is the chest pain. ที่เราพบบ่อยๆก็คือในเรื่องของภาวะหัวใจวายนะคะ So if you keep some homeopathic medicines in your house, ถ้าเรามียาโฮมิโอพาธีเก็บไว้ที่บ้าน this will help you นี่ก็จะช่วยพวกเรา for the chest pain. ในเรื่องของอาการเจ็บหน้าอก So chest pain can be simple chest pain, muscular. อาการเจ็บหน้าอกก็สามารถการเป็นในเรื่องของ It could be ด้านเนื้อหัวใจนะคะ it could be because of the heart attack or angina. ซึ่งสามารถกลายมาเป็นภาวะหัวใจวายได้ It could be because of the gas in the abdomen which is pressing the diaphragm. มาจากแก๊สที่อยู่ในช่องท้องที่มันดันขึ้นมาทำให้เกิดอาการหัวใจวาย So
So what exactly happens? แล้วจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น Patient will experience tightness in the chest, Sorry again tightness in the chest, tightness in the chest อาการแน่นในที่หน้าอก or pain, หรืออาการเจ็บปวด or feeling breathless, หรือว่าหายใจไม่ออก with cold sweat, อาการหนาวสั่นหรือว่าอาการเหงื่อออก nausea, อาการคลื่นไส้ feeling dizzy, รู้สึกวิงเวียน and the pain radiating to the arm, neck, or jaw. อาการปวดก็จะลามไปที่แขน แล้วก็ที่ขากรรไกร So the commonest remedy สำหรับที่ใช้ทั่วๆไปนะคะ that is very useful ซึ่งมีประโยชน์มาก is Adonis burnelis. คือชื่อตำรับอะโดนิสเบอร์นาลิส I have shown you a picture of the plant. คุณหมอก็ได้แสดงให้เราเห็นถึงรูปของดอกไม้ที่เอามาใช้เป็นตัวยาอะโดนิสเบอร์นาลิสนะคะ This is a very useful remedy เป็นตำรับที่มีประโยชน์มาก when the valves of the heart are affected. ทางด้านวา Valves ลิ้นหัวใจ Or when the heart is affected due to kidney disease, หรือว่าภาวะหัวใจที่มี ไปเปิด อาการไตร่วมด้วย the heart becomes irregular, การเต้นหัวใจไม่ปกติ the pulse is intermittent, ที่พจรเต้นไม่คงที่ there is a swelling of the legs, มีเหงื่อออกที่อาการบวมที่เท้า there is a swelling of abdomen, มีการบวมที่ช่องท้อง and the person feels very breathless. คนป่วยจะรู้สึกหายใจไม่ออก Now when the heart pumping is weak, ถ้าหัวใจเต้นอ่อนแรง there is a congestion in the lung, จะมีน้ำท่วมปอด and it is that time when Adonis is a very useful remedy. ในวันนี้มีกล่าวถึงนะคะก็จะมีประโยชน์มากครับการที่กล่าวมา So for Adonis, remember one thing, when the pumping of the heart is very weak, ถ้าจำไว้อย่างหนึ่งว่าถ้าอาการหัวใจที่มันเต้นอ่อนนะคะ and the pulse is very intermittent. ที่พจรนี่เต้นไม่คงที่ Next remedy, ตำรับต่อไปนะคะ which has been very useful to me, ซึ่งคุณหมอรู้สึกว่าเป็นประโยชน์สำหรับคุณหมอมาก is cactus. ก็คือชื่อตำรับแคคตัส You can see the picture of cactus. แล้วรูปของดอกไม้แคคตัสอย่างที่เห็นในภาพนะคะ Now in cactus you get constriction. เล่นthe heart is constricted เมื่อหัวใจหดตัว As if the chest is being tied with a rope and the rope is being pulled. tie the chest with a rope เหมือนกับหัวใจเนี่ยมันเหมือนกับถูกเชือกรัดแล้วก็ดึง Or as if somebody is squeezing the chest tightly with the hands. หรือหัวใจเนี่ยถูกบีบรัด That เอาเหมือน kind กับ of เอามือบีบรัดหัวใจ that kind of constriction is very characteristic of cactus glandivorous. อาการที่หัวใจถูกบีบรัดแบบนี้ก็จะเป็นอาการที่เด่นของ
ตำรับนี้นะคะแคคตัส Also, there is a palpitation. มีในเรื่องของอาการใจสั่น As soon as the person walks or does any exertion, he gets severe palpitation. ทันทีที่ผู้ป่วยนะคะเริ่มเดินหรือว่าที่เป็นตอนกลางคืนเนี่ยหรือว่านอนลงเขาจะมีความรู้สึก And ที่ the หัวใจ palpitation is worse lying on the left side. อาการทางด้านใจสั่นเนี่ยนะจะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เขานอนทางด้านตะแคงซ้าย Also, เช่นกัน it is a very good remedy เป็นตำรับที่ดี when there is a lot of high cholesterol in your blood and you get chest pain. เมื่อผู้ป่วยมีระดับคอเลสเตอรอลสูงมาก แล้วก็มีอาการเจ็บที่หัวใจ And the pain travels from heart to the left arm. อาการปวดนี่จะร้าวไปที่แขนซ้าย And from left arm it goes to the left fingers. แล้วก็จากแขนซ้ายลงไปที่นิ้ว So this is characteristic of cactus อัน blending. นี้ก็เป็นอาการเด่นของตำรับแคคตัส So let me describe you some case. คุณหมอจะพูดถึงบางเคสให้ฟังนะคะ Now cactus ตำรับแคคตัส was very successfully prescribed by me. คุณหมอได้จ่ายยาตำรับนี้อย่างประสบความสำเร็จ Many patients ในหลายๆในผู้ป่วยหลายๆคน who come to me ที่มาพบหมอ and they say แล้วก็บอกว่า they cannot breathe. ไม่สามารถหายใจได้ And when I ask them เมื่อคุณหมอถามพวกเขา why they can't breathe, ทำไมถึงหายใจไม่ออกล่ะ they tell me เขาบอกว่า as if somebody is squeezing เหมือนกับand pressing the chest very tightly. ใครมาบีบกล้ามหัวใจของเขาอย่างแน่น So that's the reason. นั่นคือสาเหตุ Now why this happens in cactus? แล้วแคคตัสมันมีบุคลิกหรือว่าคาแรคเตอร์ตรงนี้ยังไง The main reason is disappointment in love สาเหตุสำคัญที่สุดก็คือความผิดหวังในเรื่องของความรัก or any kind of disappointment หรือว่าอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องของที่เกี่ยวกับความผิดหวัง or being cheated หรือว่าถูกช่อโกงขี้โกง and then you develop lot of anger inside ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยพัฒนาความโกรธขึ้นมาข้างใน and that converts into what is known as the chest pain. ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดที่หัวใจ So this is so characteristic of cactus อันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นของ glandiolus. ตำรับแคคตัสนะคะ Go to another remedy. จะพูดถึงตำรับต่อไปค่ะ Crataegus oxycantha. ที่ตำรับพาริคัสออกซิแกน Oxycantha Now in Crataegus oxycantha, ตำรับแคคตัสนะคะ the heart is enlarged หัวใจขยายใหญ่โต and the valves of the heart are very badly damaged แล้วก็ลิ้นหัวใจถูกทำลายอย่างมาก with severe palpitation. มีอาการใจสั่นอย่างมาก But here the chest pain is more near the stomach. อาการเจ็บหน้าอกเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับบริเวณช่องท้อง Especially to the left side of the stomach. โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านซ้ายของท้อง And the heart is very much enlarged. แล้วก็หัวใจขยายใหญ่มาก And then there is a lot of fluid retention in the body. มีอาการน้ำข้างอยู่ในหัวใจ
อย่างเป็นเยอะนะคะ Now, heart is damaged หัวใจถูกทำ in ลาย catheters usually from alcohol ซึ่งส่วนใหญ่มาจากแอลกอฮอล์ or หรือ in catheters heart gets damaged from venereal disease. หรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างหนึ่ง And finally, slowly the heart gets failure, pumping becomes weak, ซึ่งมันทำให้เกิดอาการหัวใจล้มเหลว This is so characteristic of the remedy crataegus. Now, why does this happen in crataegus? Let us see the cause. เรามาดูสาเหตุว่าทำไมถึงเกิดอาการเจ็บป่วยอย่างนี้ได้นะคะ So, as I said in the beginning, อย่างที่คุณหมอได้พูดไว้ตั้งแต่แรกค่ะ most important is the grief, the sadness, ซึ่งสาเหตุสำคัญที่สุดมาจากความเศร้าแล้วก็ความ that leads to heart problem. ซึ่งนำมาสู่อาการมีปัญหาทางด้านหัวใจ Emotional excitement, ความตื่นเต้นทางอารมณ์ person is very, very irritable, ผู้ป่วยรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจ and because of irritability, he may get headache also. เนื่องจากความหงุดหงิดใจได้นำมาซึ่งความโกรธความเศร้า But he is a very sacrificing person, very, very sacrificing person. ผู้ป่วยก็จะเป็นผู้ที่เสียสละเป็นอย่างมาก He always, crataegus person always wants to put other people's needs before him. คนที่เป็นแคตาลูสนะคะมักจะเห็นความสำคัญให้ความสำคัญกับผู้อื่น And กับ that ตัว is เอง why แล้วก็ชีวิตของ when he เขา develops heart disease, ก็ทำให้พัฒนาอาการโรคหัวใจขึ้น he feels very sad and depressed, รู้สึกเศร้าแล้วก็ goes into depression. ดิเพรสนะคะแล้วก็นำมาซึ่ง Also, along with the heart disease, he also suffers from diabetes. มาพร้อมกับอาการโรคหัวใจก็คือเบาหวาน And passes sugar in the urine. น้ำตาลเนี่ยค่ะก็ผ่านมาทางปัสสาวะ So this is everything about this remedy, crataegus. ก็ทั้งหมดนั้นก็คืออาการที่เกี่ยวข้องกับตำรับแคตาลูสนะคะ Okay. We go to another very common remedy, ตำรับที่ใช้โดยทั่วๆไปอีกตำรับหนึ่ง digitalis purpura. ชื่อตำรับดิจิทัลิสเพอร์พูราคอร์พูเรียนะคะ Now here, what happens in digitalis? สิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่เป็นดิจิทัลิสนะคะ They have lot and lot of disappointment in their life คือผู้ที่มีความผิดหวังอย่างมากในชีวิต because they have been cheated, เพราะว่าถูกโกงถูกหักหลัง cheated in love, ถูกหักหลังในเรื่องของความรัก or they lost money, หรือว่าสูญสิ้นเงินทอง or there's a lot of unhappiness in their life, มีเรื่องที่ไม่มีความสุขในชีวิต or after any bad news, หรือว่าได้รับข่าวร้าย or after suppressed anger. หรือว่าความโกรธที่ถูกกดข่มไว้ These are the main causes why a digitalis person นี่คือสาเหตุหลักๆนะคะสำหรับคนป่วยที่มีบุคลิกแบบดิจิทัลิส So this is how the problem starts. นั่นคือส
าเหตุที่ Now the ทำให้เกิดอา characteristic การปวด is slow pulse. The pulse is always very slow. คนป่วยนี้จะมีชีพจรที่เต้นช้ามาก But there is a dullness and uneasiness in the region of the heart. มีความแน่นตรงบริเวณหัวใจ There is also history of alcoholism in digitalis. ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่เป็นแอลกอฮอลิซึมนะคะติดสุรา And if it's a male patient, the prostate gland is enlarged. บางคนนะคะก็จะพัฒนาอาการไปที่ทำให้มีต่อมลูกหมากโต The liver is enlarged. มีต่อมต่างๆก็จะโต There can also be jaundice. แล้วก็มีอาการตัวเหนือ And there is severe prostration after any exertion. Extreme weakness. ซีเวีย Extreme weakness after exertion. Weakness. เมื่อเขาออกแรงเนี่ยจะมีอาการอ่อนแรงมาก Now, because of unhappy love in life, เนื่องจากชีวิตรักที่ไม่สมหวังนะคะ they get sleeplessness and sleep problem. ก็จะมีอาการทางด้านการนอนก็คือนอนไม่หลับ And then they want to satisfy themselves ก็อยากจะหาความสุข with sexual access, หาความพึงพอใจทางด้านเพศ with some other person, กับผู้อื่น because they are not very happy with their own private life, เพราะว่าไม่มีความสุขส่วนตัวในเรื่องนี้ and they want to remain alone. They are depressed. เขารู้สึกปวดหู่สิ้นหวังเลยอยากอยู่เงียบๆคนเดียว So this is so characteristic about them. ก็เป็นบุคลิกที่เด่นๆสำหรับผู้ป่วยรายนี้นะคะ The heart is enlarged. หัวใจขยายใหญ่ There is palpitation, มีอาการใจสั่น and whenever there is sadness, the palpitation becomes more. เมื่อทุกครั้งที่เกิดความเศร้าเนี่ยอาการใจสั่นจะเกิดขึ้น And always remember แล้วก็ให้ that the เรา pulse is very, very slow. อาการใจสั่นจะชีพจรก็จะเต้นช้ามาก Okay? Now we go to another chapter, ก็มาพูดถึงโรคทางไตนะคะ and that is stroke. คือในเรื่องของโสตรหรือว่าโรคหลอดเลือดสมอง It's always a very sudden episodes. เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน The person complains of sudden weakness ที่ผู้ป่วยจะเกิดความรู้สึกอ่อนแรงอย่างกระทันหัน or sudden numbness หรือว่ามีอาการชาอย่างกระทันหัน in the face, ที่ใบหน้า arms, แขน legs, ขา anywhere in the body. ตรงส่วนไหนในร่างกายก็ได้ There can be confusion. อาจจะเป็นในเรื่องของความสับสน The speech can be affected, การพูดก็อาจจะมีผลกระทบ and sometimes problem with the vision. บางครั้งก็อาจจะมีปัญหาทางด้านสายตานะในเรื่องของการมองเห็น Now, such patients needs to be hospitalized ถ้าเกิดอาการแบบนี้ผู้ป่วยก็ถูกส่งไปโรงพยาบาลนะคะ But before you shift the patient to the hospital, ก่อนที่จะส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาล you
can help them with homeopathic medicines. สามารถที่จะช่วยผู้ป่วยได้ด้วยตำรับโฮมิโอพาธี And one of the important remedies Crotellus horridus. ตำรับที่สำคัญตำรับเป็นก็คือโคทารุสฮอริดัส It's a rattlesnake, เป็นตำรับที่มาจากพิษงู and its venom from the rattlesnake is potentized in homeopathy. พิษงูนี่ก็จะเอามาทำการเจรจาแบบโฮมิโอพาธี So what do you look for, สิ่งที่เรา and why these people develop stroke? มาดูว่าสาเหตุที่ผู้ป่วยเกิดอาการโรคหลอดเลือดสมอง Most important, alcoholism. สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของแอ These ลกอฮอ people ล์ drink lot of alcohol. ดื่มแอลกอฮอล์ไปเยอะ And after drinking alcohol, หลังจากดื่มแอลกอฮอล์ they quarrel a lot. ก็จะทะเลาะเบาะแว้งมาก And when they quarrel a lot, ๆเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง they develop stroke. ก็เกิดอาการสโตรกขึ้นมา So in Crotellus, ใน most ตำรับ important is alcohol. ตำรับสำคัญที่บ่งชี้สำคัญของโคทารุสก็คือเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ They are very ambitious people, เป็นบุคคลที่มีความแบบทะเยอทะยานมาก competitive, ต้องการแข่งขัน aggressive. ก้าวร้าว They want to come first. They always want to win. ต้องการเป็นที่หนึ่งต้องการที่จะชนะ And they get angry very easily. โกรธง่ายมาก That kind of person they are. เขาเป็นบุคคลอย่างที่ได้กล่าวมา And they have a huge problem. มีปัญหาที่ใหญ่มาก Especially ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง with thoughts of death. ความคิดในเรื่องความตาย They are constantly afraid of death. มีความกลัวในเรื่องความตายเป็นอย่างมา They ก feel death can come anytime, คิดว่าความตายเนี่ยจะมาถึงเขาเมื่อไหร่ก็ได้ and that will bring anxiety แล้วก็นำมาซึ่งความกังวลกลัว in their life. ในชีวิต So what they complain of basically is headache สิ่งที่รบกวนเขาก็คือในเรื่องของอาการปวดหัว in the occiput, ที่ขมับที่ท้ายทอย as if somebody has put a hammer on the occiput. เหมือนเราวกับมีคนเอาค้อนมาทุบเขาที่ท้ายทอย And there's a lot of vertigo with occipital headaches. แล้วก็มีอาการวิงเวียนในส่วนของท้ายทอยตรงนั้นนะคะ And then there is a severe pain in the center of the forehead. มีอาการปวดอย่างมากที่ตรงกลางของหน้าผาก Headache is worse lying on the left side. อาการแย่ลงเมื่อนอนตะแคงซ้าย Slightest jar will aggravate the headache. Slightest motion. และการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยก็มีผล So that kind of headache they have with stroke. อาการปวดหัวที่เกี่ยวโยงกับในเรื่องของสโตรก Then it's a very, very good remedy มีตำรับที่ดีมาก when there is hemorrhage in the eyes. เมื่อมีความรู้สึกหนักที่ตา Hemorrhage in the eyes due to stroke มีเลือดออกที่ตาเนื่องจากสโตรก or due to diabetes. Diabetes. อาจจะมาจากอาการของเบาหวาน And it helps to absorb the blood in the eyes. มันทำให้เกิดมีโรคที่มีเลือดออกที่ตา Another very unique symptom is อาการเด่นๆของตัวนี้ก็คือ loss of vision from grief. มีสูญเสียการมองเห็นเนื่องจากความเศร้าโศก So suddenly ทัน
ที You develop something bad in your life, some grief in your life, and now you can't see at all. เมื่อโศกเศร้ามากๆนะคะผิดหวังมากๆก็ทำให้เกิดการมองไม่เห็น So that's very important. เป็นเรื่องสิ่งที่สำคัญ During stroke, you can also have bleeding from the ears ในระหว่างที่เกิดอาการสโตรก or bleeding from the nose. ว่าจะมีอาการมีเลือดออกที่หูและเด็กที่หูและจมูก There is offensive odor coming from the mouth. มีกลิ่นปากที่แรง The saliva is bloody. เลือดมีเลือดปนน้ำลาย There is constriction of the throat. มีอาการแน่นติดตันที่คอ There is bloody stools. มีอาการถ่ายเป็นเลือด There can be jaundice. มีอาการตัวเหลือง Liver is enlarged. Enlarged liver. ตับโต Urine is bloody. ปัสสาวะเป็นเลือดปนเลือด Then, most important is cannot lie on the left side because the heart gives lot of problem. เขาไม่สามารถที่นอนแต่แขนซ้ายได้เนื่องจากหัวใจมีปัญหา And then finally they get stroke. และในที่สุดเขาก็พัฒนาการสโตรกขึ้น And the paralysis is always on the right side of the body. อาการอัมพาตมักจะเกิดที่ทางด้านซ้ายของด้าน So ด้าน this ขวาของ is so characteristic of Crotalus aureus. ก็เป็นอาการสำคัญของตำรับโคตาลุสนะคะ We use many poison of the snake in homeopathy for stroke. เราใช้ตำรับโฮมิโอพาธีที่ทำจากพิษเลยหลายๆตำรับ So everything is not in this slide, ก็ไม่ได้ทุกตำรับที่กล่าวถึงนะคะ but I can discuss some snake venoms with you. แต่คุณหมอก็สามารถที่จะพูดถึงตำรับเหล่านี้ได้ซึ่งจะสามารถช่วยให้เรา So very important poison ที่สำคัญที่นำมาใช้ is a poison of coral snake. Coral snake. Coral. Okay, I show you a picture of that. เป็นพิษงูชนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะให้ดูด้วย
ด้วยสีแดงกับสีด Not the white and black. Okay. Now here, this is such an important slate. ำเป็นมุมที่พันสำคัญ It is very useful for stroke. นำมาใช้อย่างมีประโยชน์ในส่วนของอาการโรคหลอดเลือดสมอง Especially when somebody has been abused. โดยเฉพาะยิ่งในคนที่ถูก abuse Either verbally abused อาจจะถูกล่วงเกินด้วยวาจา or physically abused หรือว่าทางร่างกาย or emotionally abused. หรือว่าทางอารมณ์ But somebody has to abuse you. บางคนที่ข่มเหงเบียดเบียนคุณ And the abuse has to be for a very long time. แล้วก็มันเกิดขึ้นเป็นเวลานาน Not for one day. ไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งวัน Maybe your mother-in-law, father-in-law, brother-in-law, your husband, พ่อแม่ your boss, อีกนอทั้งหลายนะคะ your team leader, anybody can abuse you. ใครก็ได้สามารถที่จะมาเบียดเบียน Especially ข่มเหงเรา verbally, physically, ทาง and ด้านกายวา emotionally. จาใจ So that is why นั่นคือสาเหตุ after some time they can get stroke. พอเวลาผ่านไประยะหนึ่งก็เกิดสโตรก They are very creative people. Elapsed people are very creative. Creative. They are very เป็ creative. นบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์ Artistic. มีความเป็นศิลปิน Musician. อาจจะเป็นนักดนตรี This is another characteristic of relapse. ก็เป็นลักษณะหนึ่งของ But they การ get รับของที่ disappointed มีความผิดหวัง when somebody starts abusing them, เมื่อมีบางคนมาข่มเหงพวกเขา when somebody starts humiliating them, บางคนมาทำให้รู้สึกด้อยค่า and then they develop lot of anger within them. ทำให้เกิดอาการโกรธขึ้น And then, because of so much anger เนื่องจากความโกรธที่มีอย่างมาก in human beings, กับผู้คน they start loving animals, เขาก็เริ่มหันไปรักสัตว์ especially the love for cat. Cat. Meow. แมวเลยที่หันไปรักแมว So they develop love for cat. เกิดความรักในแมว And they develop anxiety, what will happen to them. เกิดอาการวิตกกังวล They develop anxiety about their health. มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสุขภาพ And they develop anxiety about money. รวมถึงเรื่องของการเงิน What will happen? สิ่งที่จะเกิดขึ้น Because they are in such a relationship เนื่องจากเขาอยู่ในความสัมพันธ์ that they are being abused. ที่ถูกข่มเหง They are very attached to their children. attach Attached to the children. ทำให้เขารู้สึกผูกพันกับเด็ก And that is why they cannot come out of relationship. ๆทำให้เขาไม่สามารถออกจากความสัมพันธ์ได้ Especially they are very attached to the girls, the daughters. ทั้งที่ความสัมพันธ์กับเด็กหญิง And that is why they keep on suffering ทำให้ความผูกพันนั้นเจ็บ because ปวด they are being abused. เพราะเนื่องจากเขาถูกข่มเหง You understood? แล้ว And then they develop finally the stroke. ในที่สุดเขาก็มีเกิดอาการสโตรกขึ้น In their nervousness, they bite their fingers บุคคลผู้ป่วยเหล่านี้จะชอบกัดเล็บ and the first thing that happens in the stroke is the speech. They develop a lot of problem with
heaviness of the forehead, ระหว่างที่เกิดสโตรกเขาจะมีอาการรู้สึกหนักที่หน้าผาก and then lot of black rings below the eyes, มีรอยคล้ำที่ใต้ตา lot of congestion behind the nose, มีอาการรู้สึกแน่นจมูก that brings lot of breathing difficulty, แล้วก็ทำให้หายใจลำบาก bleeding from the nose, มีเลือดออกทางจมูก and then the throat gets constricted, คอเขาก็จะรู้สึกแน่น there is paralysis of the throat, ทำให้เหมือนกับคอเป็นอัมพาต they cannot swallow, ไม่สามารถกลืนได้ they love lot of buttermilk, เขา drinking wise. ชอบดื่มนมมัตเตอร์มิลค์ In Thailand, maybe you don't drink buttermilk, but in India, we drink lot of buttermilk. คือในเมืองไทยเราอาจจะไม่ดื่มบัตเตอร์มิลค์มากนะคะแต่ที่อินเดียคนจะชอบดื่มบัตเตอร์มิลค์ You know, when you churn the milk with little water, it becomes buttermilk. Okay. Then, the menstruation of the girl is dark and black. Menstruation is dark and black. ประจำเดือนเนี่ยจะสีแดงคล้ There is lot of breathing difficulty. ำมีอาการหายใจลำบาก There can be hemorrhage from the lungs. มีความรู้สึกหนักๆที่ปอด And then the weakness is there maximum in the arms. ความอ่อนล้าอ่อนแรงมากที่สุดก็ที่แขน The feet becomes icy cold. เท้ารู้สึกเย็นเฉียบ And they bite their hands during sleep. ก็กัดมือในระหว่างที่นอน So this is elapse. Now I will show you another dangerous ใน snake. ประเภทอีแลปส์นะคะ A very dangerous snake I would like to show you. เป็นสำหรับงูที่อันตรายมากเดี๋ยวที่คุณหมอจะแสดงให้เห็นนะคะ And that is Botrox lanceolatus. Can you see this snake? เห็นงูตัวนี้ไหมคะ This is another dangerous snake, เป็นงูที่มีอันตรายอีกชนิด very หนึ่ง useful in stroke. ซึ่งมีประโยชน์มากในอาการโรคหลอดเลือดสมอง Now here, what is happening? สิ่งที่เกิดขึ้นคือ Somebody บางคน who is very strong, ซึ่งแข็งแรง very aggressive, ก้าวร้าว is insulting you, อิน is ซัล humiliating you. เขาดูถูกเราอินซัลติ้งอยู่ And then แล้ว after some time, เมื่อเวลาผ่านไป you develop stroke. เขาก็พัฒนาอาการสโตรกขึ้น And because somebody is insulting you, humiliating you, you develop lot of anger. เมื่อเราถูกดูถูกกดดันนะคะเราก็พัฒนาอาการสโตรกขึ้น But all the anger is inside. โดยที่อาการโกรธเนี่ยมันถูกเก็บไว้ข้างใน The anger doesn't come out. อาการโกรธมันไม่ได้ถูกแสดงออกมา And then you can develop stroke. ซึ่งเราก็สามารถที่จะพัฒนาอาการสโตรกขึ้นมาได้ The stroke is more on the right side. สโตรกเกิดขึ้นมากทางด้านขวามากกว่า And in the stroke, the speech is usually affected. มีผลต่อสปีชหรือการพูด Now,
this what drops we know. สำหรับที่ทำจากปูชื่อโบท็อกนะคะก็มีความสำคัญมาก When we use in stroke, ใช้ we ใน will อา see การ lot of trembling in the patient. Patient trembles a lot. คนที่มีอาการโบท็อกนี่ก็คือมีอาการสั่นมาก Especially on the right side, โดยเฉพาะทางด้านขวาซีกขวา and another very characteristic over here is อาการสำคัญอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ that there is a pain in the right big toe. มีอาการปวดมากที่หัวแม่เท้าขวา There is hemorrhage in the eyes. มีเลือดออกที่ตา The throat is constricted. อาการแน่นที่คอ The face is puffy. หน้าบวม The skin is swollen. ม้ามโต And there is black vomiting. อาเจียนออกมาสีด So this is all about blood ำ drops. นี่ก็เป็นอาการของคนที่มีที่ตรงกับอาการไอตำรับของโบท็อกซ์ He will use wrong words while speaking. He will make a lot of mistakes in speaking. เขามักจะมีปัญหาในเรื่องของการพูดจะใช้คำพูดที่ยาวมากสับสน Now, there are many snakes. This is the last snake which I will discuss with you. ก็คุณหมอจะแสดงให้เห็นงูพิษงูตัวสุดท้ายนะคะ The cases. ชื่อลาเคซิส You can see the picture. นี่ค่ะหมอดูบอกว่าเป็นงูพุ่มไม้เป็นในอเมริกาใต้ Now, legacies has got a lot of paralysis on the left side of the body. คนที่มีอาการลาเคซิสก็คือจะมีอาการอัมพาตทางด้านซ้ายทางซีกซ้าย Now, why do you develop stroke in legacies? ทำไมถึงเกิดสโตรกทางด้านซ้าย Is the death of the loved ones. คือความตายของคนผู้เป็นที่รัก Death of somebody whom you love the most. ความตายของบุคคลที่คุณรักมากที่สุด Death of somebody on whom you are dependent. เป็นบุคคลที่เราต้องพึ่งพา Or หรือ another important cause is quarrel. หรือการทะเลาะเบาะแว้งก็เป็นอีกสาเหตุที่สำคัญสาเหตุหนึ่ง Quarrel between the partners, การทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ของเรา between the friends, กับเพื่อน between the parents, กับพ่อแม่ lovers. คู่รัก There's a lot of quarreling, มีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งอย่างมาก and after quarreling, a lot of alcohol. หลังจากทะเลาะเบาะแว้งก็หันเข้าหาแอลกอฮอล์ Then comes jealousy. แล้วก็มีความอิจฉาริษยา You are jealous คนที่มีความอิจฉาริษยา because your partner เนื่องจากผู้รัก loves somebody else ไปรักคนอื่น and you can't help it. แล้วก็ไม่สามารถ So the woman becomes very jealous. ทำให้เกิดความอิจฉาริษยา That's how นั่นคือทำไม the stroke can develop. ถึงเกิดอาการสโตรกขึ้น Or somebody is neglected in the relationship. หรือบางคนที่ถูกเพิกเฉยและทิ้งจากในความสัมพันธ์ The opposite person does not care. เนื่องจากผู้หรือคนคนนั้นเนี่ยไม่แคร์เราอีกต่อไปแล้ว And that is why นั่นคือสาเหตุ the woman becomes very angry, ผู้หญิงจึงเกิดความโกรธเป็นอย่างมาก and she wants to enjoy life outside the family. เธอจึงอยากที่จะใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานนอกครอบครัว Like meeting her friends, เช่นไปเจอเพื่อนฝูง enjoying parties, ม
มีปาร์ตี้ because her own family does not give her any happiness. เนื่องจากครอบครัวของเธอเองไม่สามารถที่ทำให้เธอมีความสุขได้ So movies, dancing, singing, party, ปาร์ตี้หนังการต้องเต้นร and that is how ำนั่นคือทำไม one day they can get a stroke. ถึงเกิดวันหนึ่งเกิดสโตรกขึ้นได้ You understand? ไหนนะคะ So now, let us see. Along with the stroke, there is lot of hemorrhages. ที่มาพร้อมกับสโตรกก็คือเกิดอาการเลือดออก The circulation of the blood is very poor in the body. การไหลเวียนของเลือดในร่างกายแย่มาก And the hemorrhage is black, dark in เลือ color. ดที่ออกมาก็จะสีดำคล้ำ And the affected part, which is paralyzed, looks little bluish in color. ส่วนที่ได้รับผลกระทบ There is constriction in the จะ throat. มีสีช้ำthe throat against You cannot wear anything around the throat. รู้สึกคอแน่นเนื่องจากเหมือนมีถูกอะไรรัดที่คอ And the whole left side of the body ด้านทางด้านซีกซ้ายทั้งหมด is very, very weak. รู้สึกอ่อนเพลียมากอ่อนแรงมาก This is characteristic of the cases. ก็เป็นบุคลิกหรือว่าบุคลิกที่สำคัญของคนที่เป็นราเกซิส So I think so I have given you a good background of snake poisons. คุณหมอก็ให้การกล่าวหรือว่าคุณฟูพื้นในเรื่องของพิษงูกันชนิดต่าง which are very useful for stroke. ๆซึ่งมีประโยชน์มากสำหรับอาการสโตรก Then I have some question. If we meet somebody who has a stroke but we don't know about their background, what should we look at? Very good thing. So here I will teach you how to give remedies when patient cannot talk. เมื่อกี้ผมถามคุณหมอว่าที่คุณหมออธิบายแบ็กกราวด์ต่างๆคนนี้พื้นหลังอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าเราเจอคนเป็นสโตรกตอนเนี้ยเราจะให้ยาเนี่ยเราไม่รู้จักเขามาก่อนคุณหมอก็เลยจะบอกวิธีที่จะให้ยาเวลาเราเห็นคนที่เป็นสโตรกตอนนั้นโอเค So first you should see สิ่งที่เราควรจะดูสิ่งแรกก็คือ where is the paralysis. Whether it is one-sided paralysis, อัมพาตซีกใดซีกหนึ่งของร่างกาย if it's one-sided paralysis, เป็นอัมพาตแค่ซีกเดียว you should look right or left side. ควรจะดูว่าเป็นซีกซ้ายหรือว่าซีกขวา One-sided paralysis is usually causticum and secunda. ถ้าเป็นซีกซ้าย left side If it's a right side, it is causticum ถ้าเป็นร่างกายทางด้านซีกขวาก็จะชื่อกำลังคอสติกุม Crotellus cascavella, คอเทลัส Crotellus horridus, โครตาลุสฮอริดัส Apis mellifica, เอพิส lumbum, ลัมบัม Bruscoxicodendron, and graphitis. กาไฟ Many people don't know In the right side, right? Yeah. Okay, you should please go with. Okay. So right side is Apis, ทางด้านขวานะคะถ้าเกิดอัมพาตซีกขวา Botrops, โบท็อกเอพิส causticum, คอสติกัม Crotellus cascavella, คอสเตลัสที่เราพูดถึงนะคะ Crotellus horridus, โครตาลัสฮอริดัส Elaps, ที่แรก อีแร ข ก อง ซี การ ส รัง ตู
graphite is กาไฟเด็กดิ กราไฟต์ ไม่ทันแล้ว opium, จะบอก opium, โอ เป เปี รี้ย ยว ม หรือฝิ่น plumbum, ลำบ้าง คำร่ำก็คือตะกร้า rustox. และสองก็เป็นเขาพิษ These are the right sided. สำหรับคนที่มีอาการอัมพาต เดี๋ยว ด้าน จะ ซี เริ่ม กขวา The left sided สำหรับคนที่เป็นอัมพาตซีกซ้าย is lachesis, คือลาเคซิส nux vomica, นักโวมิกา นักวอมิก้า sternum metallicum, สแตนนัมแมคคาริกุม แต่น้ำแต่น้ำก็เป็น baptisia, แบคทีเชีย เชียร์ไม่ได้แต่เริ่มจบ baryta mule, อะไรตามมิวอะไรตามมิว nitric acid. ไนตริกแอซิด Okay? Now, จบ developing paralysis after anger. สำหรับคนที่เป็นอัมพาตนั้นหรือว่าโศกหลังจาก You are fighting, fighting, ความโกร fighting, ธทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา and then suddenly you develop paralysis. ก็เกิดอาการอัมพาตขึ้น Staphy's agria. ก็คือกับดักซิลสแตฟฟิสเฟเกีย Or หรือ there is a severe mental shock. หรือว่าเกิดอาการช็อกทางด้านอารมณ์อย่างมาก Immediately you get paralysis, แล้วก็เกิดอาการอัมพาตอย่างกระทันหัน apis. ก็คือเอพิส เป็นครึ่ง Or หรือ another very important thing is สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ hysterical. The woman is behaving as if she has a stroke, but there is no real stroke. ทำตัวเหมือนกับเคยเป็นสโตรกแต่จริงๆไม่เคยเป็นสโตรก อันนี้ทีเดียว That's ignatia. ต้องใช้ตำรับที่ชื่ออิกเนเชีย Ignatia very important. ซึ่งเป็นตำรับที่สำคัญ Then another very important thing is from the pain. อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเกิดจากความเจ็บปวด Somebody has a severe migraine บางคนมีอาการไมเกรน or severe joint pain, หรือว่าปวดข้ออย่างมาก and they can't bear the pain. แล้วก็ไม่สามารถที่จะทนต่อ Pain ปว is ด extremely severe. ซึ่งมันปวดอย่างมาก And then they develop paralysis, ๆจะทำให้เกิดอาการเป็นอัมพาต chamomilla. ใช้ตำรับคาโมเมล่า คาร์บอนได So this is one way. นี่คือ Then we will see individual organs. อินดิวิว Organs. แต่ละอวัยวะ Suppose there is paralysis of the tongue. ถ้ามีอาการอัมพาตที่ลิ้น The person cannot move the tongue. ไม่สามารถ You ask him to open the mouth, เคลื่อนไหวลิ้น the ได้ tongue does not move. บอกให้อ้าปากเนี่ยเขาจะไม่สามารถเคลื่อนไหว Botrops is a very important remedy. ตำรับที่ชื่อโบท็อกซ์สำคัญนะ Or causticum, กอซิกัมตำรับ gelsemium, ตำรับเจลซีเนียม opium, ตำรับโอเปียม and plumber. และตำรับความร้อน Then และ paralysis of the throat. อาการคอแข็ง He cannot swallow. กลืนไม่ได้ Whatever you make him drink comes out. อะไรก็ตามที่ดื่มเข้าไปก็จะออกมา Here, lachesis, ก็ใช้ตำรับลาเทซิส naja, นาจา second core, สกิลคอ second core, ที่เกี่ยวคอ ชื่อตำรับ ที่เกี่ยวคอ stramonium. สไตโมเนียม Then paralysis of the esophagus, หลอดอาหาร the food pipe. มีปัญหาพูดไปหลอดอาหาร Arsenic, ตำรับชื่ออาร์เซนิกอาร์เซนิก alumina, อะลูมินา baptisia, แบคทีเชีย causticum, คอสติกัม gelsemium, เจลซีเนียมเอโมติกา opium, โอเปียม and plumbum. และต่างบ้าน Now, sometimes you drink something, บางครั้งเว but ลา it คุณ comes ดื่ม out from the nose.
ดื่มอะไรก็ตามแล้วมันจะออกมาทางจมูก It doesn't go down, มันไม่ลงไปที่คอ but it comes out from the แต่ nose. มันจะออกมาทางจมูก Here, legacies, ใช้ตำรับในเคสิส lec caninum, ใช้ตัวไดนัม and lycopodium. และไลโคโพเดียม Then you lose control on your urine ไม่สามารถควบคุมการปัสสาวะได้ because the bladder is paralyzed เนื่องจากกระเพาะอักเสบกระเพาะปัสสาวะเป็น and อั you มพาต pass involuntary urine แล้ว with ก็ the ปัส stroke. สาวะแบบเรียกว่าควบคุมไม่ได้ Causticum, ใช้ตำรับคลาสสิคัม gelsemium, เจลซิเนียม opium, โอเปียม and zincum. และซิงกุ้ง These are the remedies. ก็เป็นตำรับ Sometimes you lose control on your stool บางครั้งก็ควบคุมการถ่ายอุจจาระไม่ได้ and the rectum gets totally paralyzed. ลำไส้ใหญ่ตรงส่วนปลายเนี่ยเป็นอัมพาตโดยสิ้นเชิง You pass involuntary stools. ก็ถ่ายออกมาโดยไม่สามารถควบคุมได้ Your important remedy is muriatic acid. ตำรับที่สำคัญก็คือมู Uriatic. มูเยติก Phosphorus, ฟอสฟอรัส plumbum, ลำรัม and secalcol. เซเปน Secant. อาซิเค Secalcol. ซิเค So this though you can see, correct? When you see the patient, he has no control on urine, no control on stool, he cannot swallow. ซึ่งถ้าเราเห็นคนไข้ว่าเขาไม่สามารถควบคุมการปัสสาวะอุจจาระได้หรือว่าทางด้านการกลืนได้ Now we will see if he has convulsions with the stroke. ถ้าเขาเกิดอาการชักจากการร่วมกับการเกิดโรค So there is convulsion มันมีอาการชัก and there is stroke. แล้วก็มีสโตรกร่วมด้วย Here think of lachesis, ให้เราคิดถึงลาเคซิส belladonna, เบลาดาน่า cuprum, Cuprum metallic. ต้องแพง and veratrum viri. Viri, veratrum viri. Veratrum viridic. There are two veratrum. Not album. Veratrum viridic. เล่นล่างมีสองตัว Okay. Now, twitching of the muscles. มีอาการกล้ามเนื้อหดเกร็ง The muscles are twitching กล้ามเนื้อหดเกร็ง and there is a paralysis. และมีอาการอัมพาต Now, twitching can be on the same side of the paralysis, opposite side of paralysis. But there is a lot of twitching. Here, วันโมเมนต์พิส okay, the twitching can happen on the same side of paralysis. การหดเกร็งสามารถเกิดขึ้นได้ในด้านเดียวกับที่เกิดอัมพาต On the opposite side of paralysis. หรือในฝั่งตรงข้ามก็ได้ So you have to give certain remedies. เราก็จะให้ตำรับบางกัน The important remedy is apis, ตำรับที่สำคัญคือเอพิส argentum nitricum, อันเทนจูไนทิกุม mercury solubilis, เมอร์คูรี Mark salt. เมอร์โซ nux vomica, นักโซมิกา phosphorus, ฟอสฟอรัส secalcol, เซเทริคอล and stramonium. และสตาร์เนียม So you will look for twitching. ให้เราดูในเรื่องของการหดเกร็ง Now we look for trembling. ทีนี้มาดูอาการสั่น There are tremors, you know. And tremors along with the stroke. That is very important. อาการสั่นที่มาพร้อมอาการสโตรก Now here, you have to find out แล้วต้องค้นให้พบ tremors are also occurring in which part of the body. อาการสั่นจะเกิดขึ้นด้านส่วนไหนของร่างกา Whether ย it is fingers, ที่ hands, ที่นิ้วที่มือ the whole hand, มือทั้งมือ toes, legs. You have to see which part is very badly affected. Now whenever
a lot of tremors, เมื่อเกิดอาการสั่นอย่าง again argentum ให้คิดถึง nitricum อาเจนตุ้มในติกุ้ม is very important remedy. Arsenic album, อาเซนิกุอาเซนิกุ้ม anacardium, ราคาอนาคาเรียม apis mellifica, เอพิสเมดิซิคัน cicuta, ซิคิวซิคิวตา cocculus indicus, คอมพิวรัสอินทัส gelsemium, เจลซิเนียม Crotellus cascavela, โคตาลัสฮอริดัส Cascavella. Two proteins. One is horridus, the other one is cascavella. โคตาลัส Cascavella. แคสเตอร์ hyoscyamus, ไฮออสไซมัส ignatia, อิกเนเชีย and mercury. และเมอร์คูรี These are important. ซึ่งเป็นจังหวะที่สำคัญ So, you will look for twitching, เราจะดูในเรื่องของการ you will look for tremor, การสั่น you will look for convulsions, การชัก you will look for individual paralyzed organs, ดูอวัยวะที่เกิดอาการอัมพาต you will look for which side the paralysis is there. เกิดอาการอัมพาตที่ซีกไหนของร่างกาย All this you will look, สิ่งที่คือเราจะต้องค้นหา and then it will help you, ซึ่งจะช่วยให้เรา which is the best remedy. ตามหลักไหนที่จะดีที่สุด But also, และ you can look เราต้องค้นหา in other areas of the body, พาร์ทส่วนอื่นๆของ especially ร่าง the กาย eyes. Eyes are very ตา important. ซึ่งสำคัญมาก Whether eyes are open, เมื่อตาเดินขึ้น if they are open, Dilate. eyes open. Eyes open. ตาเปิด Or eyes are closed. หรือว่าตาปิด So you ask the person to open the eyes, ถ้าเราบอกให้คนคนนั้นเนี่ยลืมตา and he is not able to open the แต่ eyes เขาไม่สามารถที่จะลืมตาขึ้นได้ because the lids are paralyzed. เพราะว่าเปลือกตานั้นเป็นอัมพาต So causticum and gelsemium are very important ตำรับ remedy. คอสติกรุมและเจลซิเนียมเป็นตำรับที่สำคัญสำหรับ So very simple, whether eyes are open or closed. Then comes the face, เน้นมาดูที่หน้า whether the face is paralyzed or not. ดูว่าหน้าเนี่ยมีอาการอัมพาตหรือเปล่า You ask the patient to do like this, ให้คนไข้ฉีกยิ้ม and he is not able to do ถ้า that หากทำไม่ได้ because there is a paralysis of the face. ซึ่งก็คือเกิดอาการอัมพาตที่หน้า Your important remedy is causticum, ตำรับที่สำคัญคือคอสติกัม baryta carb, บาริต้าขาว cadmium sulf, แคดเมียมซาล gelsemium, เจลซิเนียม lycopodium, ไมโครโพเดียม sepia. ซีเปีย If it is one-sided, it is always causticum, remember that. ถ้าหากว่าเป็นอัมพาตแค่ซีกเดียวให้คิดถึงคอสติกัม So now you saw the eyes, you saw the face, เดี๋ยวเราก็เห็นเรื่องของตาหน้าลิ้น you saw the throat, คอ you saw the extremities, แขนขา you saw bladder, กระ you เพาะปัส saw สาวะ rectum. So many things we saw. Now, finally, you can ask the relatives, เรานอกจากอาการเหล่านั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถถามจากญาติ what happened. ว่าเกิดอะไรขึ้น Whether อาจจะเกิด he จาก suffers from diabetes เกิดจากอาการเบาหวาน or hypertension, หรือความดันสูง because these are the common cause of hypocrisy. ซึ่งเป็นอาการสาเหตุสำคัญของการ Now, เกิดสโตรก if it is due to diabetes, ถ้าหากเกิดจากอาการเบาหวาน then Conam is a very important remedy. Conium. โพเนียมตำรับชื่อโพเนียมก็จะเป็นตำรับที่สำคัญนะคะถ้าสโตรกเกิดจากเบาหวาน But if there is a hypertension แต่ถ้าหากมาจากความดันสูง and then there is a stroke, แล้วก็เกิดอาการสโตรกขึ้น then the most important remedy is aurum metallicum. ตำรับที่สำคัญมากก็ชื่อตำรับออรัม
aurum iodatum, ออรัมไอโอนัม aurum mu netronatum, ออรัมมิวนะออรัมมิวนะ มีสามตัวของเราเมทของเราเมทได้ barita mu, บาริต้ามิว ferrum met, เฟอรัมมิด glonine, Glonoin. โลไน lachesis, ลาเคซิส naja, นาจา opium, โอเปียม plumbum. พัมรัม These are important. ต่างๆที่กล่าวมาก็เป็นการ Blood pressure, เอ่อ diabetes, ความดันสูงเบา but หวาน sometimes บางครั้ง hypoplexy can happen โรแลก because of high fever. โรแลกชีวิตโรแลก The person has got a high fever, คนไข้มีไข้สูง is nux vomica, การตำรับที่สำคัญก็คือนักโซมิก้า opium, โอเปียม belladonna, เวลาดาน่า aconite. อะโคนไนท์ These are important. เป็นตำรับที่สำคัญ Then sometimes บางครั้ง stroke can be because of kidney failure. โซเกิดจากการภาวะไตวาย Then cardibrome. ตำรับที่สำคัญคือการลิโบ So that is important. So you can see the cause and then the apoplexy. And then finally, เราเห็นสาเหตุต่างๆแล้ว See the cause and then see the effect and then accordingly give medicine. See the cause เรา of เห็นสาเห apoplexy ตุ and then give the medicine. เมื่อเราเห็นสาเหตุและการวิเคราะห์แล้วเราก็ให้ตำรับที่เกี่ยวเนื่องกันตรงกัน so this is how you try to find out. ก็เป็นวิธีที่เราจะ Finally, sweat on the body. อาการต่อไปก็คืออาการเหงื่อออกตามตัว Sweat on which part of the body with apoplexy. ซึ่งว่าเหงื่อออกส่วนไหนของร่างกายเราจึงจะหาตำรับ Whether sweat on the nose, sweat on the head, เหงื่อออกที่จมูกที่หัว sweat on the stomach, ที่ท้อง sweat in the palms, ที่ฝ่ามือ sweat in the feet, ที่เท้า sweat around the throat. ที่คอ All these are also equally important. ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็สำคัญพอๆกัน That will help you to diagnose what remedies you can give. ที่จะช่วยให้เราวิเคราะห์หาตำรับที่เหมาะสม So do you follow that? ตามทันไหมคะ So perspiration. Sometimes you have to see if the perspiration is hot or cold. ซึ่งเราดูได้ว่าการเหงื่อที่ออกมาเนี่ยร้อนหรือเย็น So when there is a hot perspiration, ถ้าหากเหงื่อที่ออกมาร้อน it is chamomilla, ใช้ตำรับคาโมไมล์นะคะ onion, ออนไนเนียม opium, โอเปียม nux vomica, ลักซ์วอมิก้า and sorinum. และโซลามิน These are hot perspiration. สำหรับคนที่มีเหงื่อร้อน Then comes the cold perspiration. สำหรับคนที่มีเหงื่อเย็น Ammonium carb, คาร์โมเนียมขาว antintart, แอนทินถาด arsenic album, อาเซนิกุมอานาบุม camphor, แคนเฟอร์ carbo veg, คาร์โบเวต china, ไชน่า oculus, คอมพูลัส hepar sulfur. Heparsin. แอปมาให้ปัสสาว These are important for cold เป็น perspiration. ตำรับที่สำคัญสำหรับคนที่มีเหงื่อเย็น So like that, this will help you. ก็ถ้าเราสามารถวิเคราะห์ได้ก็จะช่วยให้เราหาตำรับที่เหมาะสมได้ Is it okay, Dr. Lalo? How to? Or something more you want me to say? Maybe because this is a new become a formula when we talk for the different
many medicine they is confused. So what I would say is, I teach you a simple method. Suppose there is somebody in your house, คือหมอตู่บอกว่าเนื่องจากเราหลายคนเนี่ยใหม่มากกับโฮมิโอพาธีนะคะอาจจะตามไม่ทันชื่อตำรับอะไรต่างๆ and who คือ is หมอก็เลยบอกว่า stroke, ดูอย่างนี้ละกันถ้าหากว่ามีใครในบ้านเป็นสโตรก so if somebody is in your house and develop a stroke, ถ้าคนในบ้านมีสโตรก and you see the blood pressure is very high, ถ้าคนนั้นเนี่ยมีความดันสูงมาก the upper one is 200, the lower one is 120, สูง220 ล่าง 120 what will you do? เราจะทำไงล่ะ At that time, ตอนนั้นน่ะ give aconite mother tincture, ให้ใช้อะโคไนท์มาเทอร์ทิงเจอร์ 3 drops 3 หยด every 10 minutes, ทุก10 นาที till you take him to hospital. แล้วก็พาไปโรงพยาบาล Have you understood? เข้าใจไหมคะ Suppose ถ้าหาก the blood pressure is not high, ความดันไม่ได้สูง but he developed a stroke, แต่ก็มีอาการสโตรกเกิดขึ้น and you know nothing, แล้วก็เราไม่รู้อะไรเลย correct? You know nothing. ใช่ไหมคะเราไม่รู้อะไรเลย There is no diabetes, there is no ไม่ hypertension, มีเบาหวานไม่มีความดัน because you don't know. เพราะเราไม่รู้ But there is a stroke, there is a paralysis. แต่ก็มีสโตรกเกิดขึ้นมีอัมพาตเกิดขึ้น If he cannot speak, แล้วถ้าหากว่าเขาพูดไม่ได้ then what drops? ก็ให้ใช้โบท็อกซ์ Give what drops? Give what drops 1 m, ใช้โบท็อกซ์1 m 2 drops, 2 หยดแล้วจะโบท็อกซ์มาเท่าที่ One วัน and เอง2 หยด every 2 hours, ทุกๆ 2 ชั่วโมง till you take him to hospital. แล้วก็พาไปโรงพยาบาล Suppose he has a left side paralysis, ถ้าหากว่ามีอาการอัมพาตซีกซ้าย give him Rustox 1 m ให้ใช้รัสท็อก1 m every 2 hours. ทุกๆ 2 ชั่วโมง Right sided paralysis, ถ้าเป็นอัมพาตซีกซ้ายไม่ใช่ขวาค่ะ give him Causticum 1 m ให้ใช้คอสติคอล1 m every 2 hours. ทุกๆ 2 ชั่วโมง But suppose with the stroke, แต่ถ้าหากว่าสโตร he ก goes into coma, he becomes unconscious. ทำให้เขาหมดสติเข้าขั้นโคม่า And now แล้ว you should think of opium 1 m, ก็ให้คิดถึงโอเปียม1 m but he is unconscious. ซึ่งเขาหมดสติ So you can't give medicine by mouth. ก็ให้กำลับทาง So ปาก at ได้ that time, you rub the medicine on his forehead ก็ให้ใช้ยาหยดที่หน้าผาก or on the stomach. ที่ท้อง At least rub for 2 minutes ก็ถูนวดประมาณ 2 นาที every half an hour. ทุกๆครึ่งชั่วโมง Do you follow? ตามจำไว้ค่ะ At least this much you can do in emergency. ก็อย่างน้อยๆช่วยในยามฉุกเฉิน Is it okay, Doctor? Yes, what do you want? 5 minutes. Or 5 minutes. Yeah, 5 5 minutes. minutes, like 5 minutes. Okay, after 5 minutes there is a break. Okay. มีใครอยากถามอะไรไหมครับได้ Excuse me, I just want to ask again the names of the medicine for the stroke. If a person develops high blood pressure, is aconite, Yes. aconite and Mother tincture. Mother tincture. Mother tincture is the There's no aconite matter teacher available in the market. Is that correct? Available. No, it's in India. It's available. it's not just aconite, no? No, it's not in the pill. Aconite. Name of the Aconite. medicine is Yeah, aconite. aconite. Mother tincture is the form of medicine. We get it in different potency. So mother tincture is one of the form of medicine. Mother tincture. And normal stroke is, for the normal stroke is water. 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 Left side is
your stroke. Yes. Right side is Causticum. causticum. You talk about the อัน potency นี้แป๊บนึง of นะคะแป๊บนึงมีเพื่อนถามเรื่องของยาคนไนมาเธอร์จิงเจอร์มาเธอร์จิงเจอร์เป็นรูปแบบหนึ่งของยาของโฮมิโอพาธีมันเป็นที่เราเรียกว่ายาแม่ไม่ได้อยู่ในรูปของเม็ดที่เราคุ้นเคยกัน แล้วเมื่อกี้ถามว่า potency เท่าไหร่มาได้พิงเจอ มาเธอร์จิงเจอร์ไม่มี potency ไม่มี potency เลย เดี๋ยวอธิบายดิสมมติอะโคไนท์เนี่ยมันสกัดจากดอกอะไรนะลืมไปแล้วมันเรียกว่าดอกหมวกของเราอะเขาจะเอาไอ้ดอกไม้เนี่ยไปบดออกมาแล้วก็เทแอลกอฮอล์มันก็เหมือนเหล้าอะไอ้ตัวนั้นเรียกครั้งที่หนึ่งเรียกว่ามาเตอร์จิงเจอร์คือยาเมชแต่ไอ้ตัวอะโคไนท์เนี่ยจริงมันมีพิษสูงปกติเขาจะไม่ขายส่วนมาเตอร์จิงเจอร์นั้นไปถามขายได้ผมเคยไปหาที่อินเดียบอกไม่มีแต่หมอบอกมีอาจจะอาจจะเพราะมันเป็นอย่างที่กินที่ตายนะนี่พอมันมีพิษสูงเนี่ยเขาเป็นเอาไว้เป่าลูกดอกเพื่อคุณยายแดงเพราะจริงเอาพวกนี้มันเจือจางเราก็เรียกว่าโปรตีนไทยเจือจางลงเป็นติด1 2 3 4มีถามอาจารย์วันไหนไม่มีเจอใช้Doctor, if we really can't find carbonate water tincture, any potency that we can use? You can use the 3 potency, 3C. 3C. ถ้าในรูปของ water tincture ที่มีเนี่ยเราสามารถใช้ระดับที่ 3-4 But it's easily available. Everywhere it's available. เราบอกว่าน่าจะหาได้ On internet you can order it. ไม่มีฟังเฮลิออส Not Helios, Indian pharmacy. คุณจะสั่งแนะนำที่นี่คือแอนฟอร์มเจนจะสั่งก็สั่งไป3 4จะสั่งยาน้ำว่าเด็กกินตายแล้วมันคือพิษของลูกดอกก็ประมาณว่าคุณหมอพูดก็คือให้โพลิซี่ที่ต่ำที่สุดเพราะตัวนี้มันจะกระตุ้นหัวใจทันทีเหมือนเราช็อกอย่างนี้นะเหมือนปั๊มหัวใจตัวไหนก็เอาต่ำที่สุดเท่าที่ขายที่มันไม่ใช่มาเจอคือ3-4 6C อะไรเนี่ยผมเคยเห็นที่ 6C เดี๋ยวอาจจะลองอ่านมาให้แต่ก็ไม่อยากให้ได้ใช้นะก็เดี๋ยวดูว่าโอเคเนาะไม่ทิ้งไม่ได้ทำนะครับโอเคต้องเลือก Another very important medicine you should keep in your house, อีกตำรับหนึ่งที่ควรจะมีติดบ้านนะคะ especially when somebody collapses, โดยเฉพาะเมื่อมีอาการ and whatever the reason of collapse, whatever the reason, collapse. เมื่อมีคนในบ้านเกิดอาการหมดสติค่ะชื่อตำรับแคมฟอรา การบูมนะ การบู อันนี้ต้องสั่งไม่เยี่ยม มาเธอทิงเจอ ลองแล้วก็คิวรู้ให้รู้แล้วบทการบูมใครบ้าง Is camphora. Now, this is such a good remedy. เป็นตำรับที่ดีมาก Everybody should keep this ที่ medicine ควร in จะ their มี house. ติดบ้าน Suppose somebody has diarrhea ถ้ามีอาการท้องเสีย and collapses. แล้วก็หมดสติ Somebody has vomiting มีอาการอาเจียน and collapses. แล้วก็หมดสติ Somebody has high fever มีไข้สูง and collapses. แล้วก็หมดสติ Somebody has severe pain มีอาการปวดอย่างมาก and collapses. แล้วก็หมดสติ Somebody has a stroke มีอาการสโตร and ก collapses. แล้วก็หมดสติ Give this remedy, ให้ใช้ตำรับนี้ 3 drops 3 หยด every 10 to 15 minutes. ทุกๆ10-15 นาทีกินมาเธอจริงๆ Yeah, I said. เป็นอยู่ในรูปของมาเธอจริงเจอนะคะ Okay. Do this, you can save many lives. ถ้าเรามีตำรับเหล่านี้ไว้ในบ้านจะสามารถช่วยชีวิตไว้ได้มากมาย So aconite mother tincture, อาคนนั้นมาเธอจริงเจอ camphor mother tincture, แอมฟอรามาเธอจริงเจอ keep it in your house. ให้มี2ตำรับนี้ไว้ที่บ้าน Then when you come to Darjeeling, bring this. เยี่ยมจะหามาให้ 100 bottles. Aconite mother tincture. Customs will And we go and made we cash at the airport, India airport. Well, doctor, we have heard that
is nothing like that. ไม่ใช่อย่างนั้น It is the crude form. เป็นคือคำถามก็คือเอาคนไหนมาก็คือเจอทำให้ตายได้ไหมคุณหมอบอกไม่ใช่แบบนั้นอยู่ในรูปของยาหยาบที่มันมียังคงมีสารของมันอยู่ You are right. You are right. ถ้ายังอยู่ในรูปของสารมีสารเดิมๆเนี่ยก็จะเป็นที่ตา ตอนที่มันตรวจทางยาแต่พอมันทำเป็นวงไม่แต่มันไม่เจอมันผ่านการเป็นโควิดมาแล้ว1 ครั้งมันก็ตัวอย่างแต่คือได้ยินจากหลายคนว่ามัน เราใช้สารหยดมาเตอร์ที่เจอนะคะคือใช้เพียวๆ หยดมาที่คุณหมอบอกว่าให้หยดทุกๆตัวกระดื่ม10-15 นาทีอะไรนั่นนะคะก็คือให้หยดในน้ำซึ่งแก้วก็คือคนที่หมดสติให้คุณหมอที่ทานไม่ทานของที่เขา ก็ได้ อันนี้คือ3 เดือนใส่น้ำครึ่งแก้ว Can she drop the medicine If it for is every case is no, only if somebody is in coma, you can rub, otherwise give internally. คือถ้าใช้เฉพาะกรณีโคม่าหมดสติถึงจะใช้ทาที่หน้าผากที่ท้องแต่ถ้าไม่ได้ยังมีสติก็ให้ดื่ม Okay? ผสมน้ำ คือ ครึ่ ดื่ ง ม แก้ว ดีกว่าใช่ไหมถูกมากคือมันพูดตรงๆนะการที่เราทาน แก้วแล้วก็เอาจากนั้นมันเจาะ เราเสี่ยง หรือเจาะจากนั้นเราเจาะเลย drop ลงในน้ำ so 3 drops in the water half a bottle หยดใส่น้ำแล้วก็ดื่ม 120เท่าที่ดื่มได้ Okay? เนี่ย คุณหมอคะที่หมอหยดในน้ำครึ่งแก้วนี่คือจำนวนครึ่งแก้วเลยเหรอคะ คำถามก็คือหยดใส่น้ำครึ่งแก้วแล้วดื่มทั้งหมดดื่มทั้งหมดใช่ไหมคะ Yes. หมดสติให้ทาน Any more questions? อยากให้ถามก็บอกอยากตอบถามได้เลยโอเคถามได้โอเค So the camphora, you mean that we should give this medicine in case of severe diarrhea Collapse after diarrhea. or collapse after She diarrhea said that. or collapse after high fever, Yes. collapse after vomiting. Correct. After everything. Also you. อันนี้คือ I said it. กับแปลนิดนึงเนาะเพื่อนก็ถามว่า สามารถให้ตำรับการบูนยาโคล่ามาได้ดีเจอเนี่ยเวลามีท้องเสียไหมไม่ใช่ ทุกกรณี ทุกกรณีที่เป็นแล้วหมดสติแล้วเราไม่รู้จะช่วยยังไง It's very useful. Keep it in your house, camphor. And that's about carbohydrate and that in her. Carbohydrate will save the life. Carbohydrate 10 m 1 m. If someone Carbohydrate also is a very important remedy. หมอตู่ก็ถามว่าควรจะให้ตำรับที่ชื่อคาร์โบเวตไหม with potency 10 m. Pardon? C A R B O Carbohydrates in your house. If you are a layman, keep 200 potency. คือคุณหมอให้ใช้คาร์โบเวต If you are not a medical doctor, then use 200 potency. เนื่องจากเราไม่ใช่แพทย์เนาะก็ให้คุณหมอแนะนำให้ใช้204ตำรับ This is also very good remedy. เป็นตำรับที่ดีมาก If there is a collapse, กรณีหมดสติ you follow. I'll show you carbohydrate also. คาร์โบไฮเดรตคือถ่านเนาะถ่านที่มันน้อยก็จะใช้กับการที่มันหมดสติได้ระบบหายใจ so collapse on every cases เดี๋ยวคุณหมอจะอธิบายว่าคาร์โบไฮเดรตใช้ระดับถ่านของถ่านแล้วเขาจะต้องการออกซิเจนนี่มันจะดูดออกซิเจนกลับ200 C ก็เป็นระดับที่หาได้ทั่วไป Now carbohydrate is like camphor, ตำรับคาร์โบเวตก็เหมือนกับแคมเฟอร์เมื่อสักครู่ but carbohydrate is very good for collapse with fevers, ดีเหมาะสำหรับอาการหมดสติจากไข้ especially typhoid fever. โดยเฉพาะไข้ไทฟอยด์ After diarrhea หลังจากท้อง collapse, เสียหมดสติจากอาการท้องเสีย and และ there's a lot of coldness, มีอาการหนาวสั่น body
body is icy cold. ร่างกายนี่เย็นเฉียบ Patient feels very cold. คนไข้รู้สึกหนาวสั่นมาก Even giving 3 blankets is not enough. ผมผ้า3 ผืนก็ยังไม่พอ You understood? So this is good for beginners. ถ้าเราเคยเห็นคนที่หมดสติแล้วตัวเย็นเฉียบนะครับผมคือเฉียบ เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะ Excuse me. So understood? Collapse. Collapse mean like with conscious or no conscious. Makes no difference. Even if he is conscious and he collapses, fainting, เป็น you ลม can use carbomate. เป็นลมก็ใช้คาร์โบเมตได้ Carbomate is also good for shock, you ก็ know. ดีสำหรับผู้ที่มีอาการช็อก Shock after injury หลังจากบาดเจ็บ or ช็อก shock หลัง after จากได้รับการบาดเจ็บ injury, shock after operation, ช็อกหลังจากการผ่าตัด or electric shock, you know, you ผม touch ว่าถูก something. ไฟดูดไฟช็อต So very good for that. ดีสำหรับอาการเหล่านั้น Or shock after heart failure. หรือว่าช็อกหลังจากที่หัวใจล้มเหลว Which is different electrical shock Yes. between carbonate and Kisuta. Okay, so what happens? เกิดคุณหมอตูถามว่ามีความแตกต่างสำหรับนี้สำหรับ Carbonate กับ Kisuta มันจะมีรสที่ต่างกันไฟฟ้าช็อตขาด คนที่ถูกไฟฟ้าช็อต I will tell you. So when you get electric shock, เมื่อเราถูกไฟฟ้าช็อต there are many medicines. มีหลายตำรับนะคะ So first of all, you get burns after electric เรา shock. ถูกเหมือนกับไฟถูกไหม้อาการเกิดอาการไหม้ขึ้น Yes or no? Yes. So here you should think of a remedy phosphorus. ก็ให้คิดถึงตำรับฟอสฟอรัสคือไฟช็อตแล้วมีแก่ไหม้ You phosphorus in a high potency. ด้วยพลังงานยาที่สูง วันนี้ 1M. 1M นะคะ And if patient comes immediately, you phosphorus 1M. But if patient comes after 5 days, 10 days, ถ้าคนไข้ได้รับ ไฟช็อต บาดเจ็บแล้วมาหาเราทันทีเนี่ยก็ให้ฟอส 1M แต่ then ถ้า you สมมติว่า should, 5 วันต่อมาค่อยมาหาเรา then you should give caustic. ก็ให้ตำรับคอสติกอม วิดโพเทนซีต่อไปวิดวิชโพเทนซี Then วิช 1M. วิด 1M เหมือนกัน Then you should look for the pain. จากนั้นเราให้เรามาดูอาการเจ็บปวด In electric shock, the pain is so severe that you collapse. คนที่ถูกไฟฟ้าช็อตเนี่ยอาการเจ็บปวดมันจะมากจนกระทั่งหมดสติ And now, what will you do? แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะ Because he has already เพ collapsed. ราะว่าหมดสติไปแล้ว Carbomate. ให้นึกถึงคาร์บอน 1M Carbomate 1M. จำได้ไหม คาร์บอน1M You understood? So that is electric shock. สำหรับไฟฟ้าช็อตนะคะก็มี2 กรณีเนาะมาทันทีกับมา 3-5 วันให้ย้าย If you are children, In yes. case of the patient is unconscious, can we use just a small amount? You can try, but sometimes the medicine will go into the lungs, so that's the danger. And that is why it is better you rub it on the forehead or on the คำถามก็คือกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยหมดสติแล้วไม่เจอเนี่ยนะคะ เราสามารถให้หยดที่มุมปากได้ไหมคุณหมอบอกว่าก็ลองดูได้แต่ว่ามันมีความเสี่ยงว่าน้ำยาเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ปอด ที่ฟั เข้าง ไป ให้เป็น ก็ ที่คุณหมออาจจะฟั ถ้าง เอาเม็ดยาเลย หมออาจจะฟังว่าเป็นเม็ด is a drop in จะสะดวก ค่ะ เป็นน้ำหยดที่มุมปากแล้วเราแบบขยับมุมปากแล้วก็หยดไปอย่างเงี้ยค่ะ
มดสติเขาป้องกันหลอดลมเลือดไม่ได้ลงหลอดลมได้ ก็ให้ที่ขาที่หน้าผากอ๋อ Anything else, Dr. พี่น่า Vasu? เป็นคำเม็ดยัดไออยู่ด้วย ฮะ คำเม็ดยายัดไอ เอาบางอิน อันเดอร์ทัม วุ้ดเด just the เม peel ล Huh? would the peel under the tongue Yeah, but if it's person is not conscious, he can go into the คืออย่างนี้ lungs. เราช่วยคนอื่นเนี่ยบางครั้งเราจะติดคุกแทน Then you will have to call me. ให้ทาดีกว่า เราจะไม่เป็นอะไรแล้วเขาบอกว่าที่เห็นให้เราจะไม่เสียดาย ถ้าไม่มีอะไรเราเบรก15 นาทีนะคะ เจอกันประมาณ11 โมงนะครับคุณหมออาจจะพูดเยอะไปหน่อยนะครับสำหรับยา